เรามาลองทำขนมกุ้ยช่ายที่ไม่ใส่ต้นกุ้ยช่ายกันดีกว่า แต่วันนี้ให้ทายค่ะว่าเป็นต้นอะไร วันนี้เราใช้ต้นกวางตุ้งนั่นเอง ขนมจะหนุบหนุบนิ่มๆสูตรนี้เราไม่นึ่งนะ เราใช้กระทะเท่านั้นเองค่ะ ทำง่ายมากๆวัตถุดิบไม่ยุ่งยากค่ะ เรามาทำกันเลย เริ่มจากนำต้นกวางตุ้งของเราไปซอยให้ละเอียด ตั้งแต่ก้านยันใบเลย ซอยละเอียดตามชอบ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาเล็กน้อย เพื่อที่จะทำให้ผักของเรานิ่มขึ้น แล้วก็ลดความเหม็นเขียวเบกกิ้งโซดาเนี่ยแหละที่จะทำให้ผักของเรานิ่มขึ้น แล้วก็ใส่เกลือเมื่อกี้ลงไปคนให้เข้ากัน แล้วก็น้ำมันพืช จากนั้นเนี่ยใช้มือสะอาดของเราเนี่ยมาขยำให้เข้ากัน ผักเราก็จะนิ่มแล้วก็คลุกเคล้ากันได้ดีขึ้น แล้วก็พักทิ้งไว้สัก10-15 นาทีเท่านั้นเอง หรือว่าใครจะใส่เป็นตัวพริกไทยป่นเพิ่มลงไปก็ได้ ที่จริงมิ้งอยากใส่มากแต่ลืมสูตรนี้ ในช่วงที่พักไว้10-15 นาทีเราก็มาทำน้ำจิ้มกันเลย เริ่มจากใช้น้ำตาลทรายผสมน้ำตาลปี๊บหรือว่าจะใช้น้ำตาลทรายอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็ใส่ตัวน้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อย ตามด้วยซีอิ๊วดำที่จะเพิ่มความสีดำให้ดูน่ากินเหมือนที่เราซื้อตามตลาด แล้วก็เกลือหรือว่าใครจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปก็ได้ จากนั้นเติมน้ำเปล่าเล็กน้อย แล้วก็เอาไปตั้งไฟเลยค่ะวันนี้เราใช้เตาถ่านเนาะมีไฟเหลือเล็กน้อยก็สามารถตั้งได้ เมื่อกี้นำส่วนผสมของเราไปตั้งให้เดือดเท่านี้เอง ก็ลองชิมรสตามชอบดูนะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆมีเค็มปลายๆอันนั้นเราก็ตั้งทิ้งไว้เสร็จสุกเรียบร้อย จากนั้นเรามาดูในส่วนของใบผักกวางตุ้งเมื่อกี้ที่เราคลุกเขาเอาไว้แล้ว เขาก็จะมีความยุบตัวลง จากนั้นให้เรานำแป้งมันมาผสม สูตรไม่ได้ตายตัวนะคะ แค่แบบผสมแล้วมันพอข้นๆก็คือใช้ได้ เราผสมลงไปเพื่อที่จะให้ตัวใบผักกวางตุ้งของเราเนี่ยเกาะมันเป็นเนื้อเดียวกัน ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย พอเวลาผสมค่ะ เอาข้นๆนิดนึงนะ เดี๋ยวพอเราได้ตรงนี้แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในกระทะ แล้วก็ตั้งน้ำมัน บางคนก็จะนึ่งก็ได้ แต่วันนี้มีใช้กระทะเทฟลอน ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ เกลี่ยให้ทั่ว ใช้ไฟอ่อนๆหรือไฟกลางๆก็พอ จะได้ไม่ติดกระทะมาก จากนั้นนำส่วนผสมเมื่อกี้ลงไปหยอดในกระทะ ที่จริงอยากจะถ่ายตั้งแต่ช่วงหยอดแล้วเขาเนี่ยคลิปมันหายไปไหนไม่รู้ มันก็มาเห็นช่วงนี้เลย ถ้าใครได้อยู่หน้ากระทะนะ มันจะหอมมากๆเลยเหมือนขนมกุ้ยช่ายเลย ที่เขาใช้ใบกุ้ยช่ายจริงๆแต่วันนี้เราใช้ใบกวางตุ้งหาง่ายด้วย แล้วก็รสชาติก็คืออร่อยเลย เราหยอดลงไปถ้ามันแห้งหน่อยนะให้เติมน้ำลงสักเล็กน้อยแต่ถ้าใครมีฝาหม้อหรือฝากระทะเอามาปิดมันก็จะทำให้สุกเร็วขึ้นนี่ไงมิ้งหยอดน้ำลงไปมันจะทำให้ความสุกแล้วก็ไอ้น้ำที่มันเดือดเนี่ยมันทั่วถึงมากขึ้นไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้นะแล้วก็ถ้ามีฝาก็ครอบสักหน่อยหนึ่งแล้วก็พลิกด้านกลับไปกลับมาแค่นี้เองก็จะได้ขนมกุ้ยช่ายที่ใช้ต้นกวางตุ้งทำที่อร่อยนุ่มหนุบหนับนี่ยิงก็พลิกอีกด้านหนึ่งถ้าอยากให้มันแบบแห้งๆหน่อยก็พลิกต่ออีกด้านหนึ่งก็ได้แต่ที่สำคัญให้ใช้ไฟอ่อนๆหรือไฟกลางๆเท่านั้นไม่งั้นจะไหม้ที่จริงเคยทำแบบห่อใส่ไส้เหมือนขนมจีบอย่างนั้นมิ้งว่ามันทำยากสูตรเนี้ยง่ายที่สุดเลยใช้แป้งไปผสมกับใบกวางตุ้งของเราแค่นั้นเองนี่เลยจะได้เป็นขนมกุ้ยช่ายกับน้ำจิ้มรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเท่านี้ก็จะอร่อยแล้วค่ะน้ำจิ้มใส่พริกหน่อยก็อร่อยแล้ว